สมมตินะเอาแค่เรา3 คนปรากฏว่าอันดับที่1ถึงอันดับที่10ที่คุณช่อกาที่คุณช่อเขียนกับอันดับที่1กับอันดับที่10ที่ผมเขียนกับอันดับ1ถึงอันดับ10ที่อาจารย์เขียน ตรงกันเป๊ะ ตรงกันเป๊ะความน่าจะเป็นไปได้ยังไงให้ประชาชนชาวไทยเข้าใจเหมือนหวยรางวัลที่1อ่ะออกเลขเดียวกันต่อเนื่อง50 งวดอาจจะมากกว่า50 งวดด้วยซ้ำ รางวัลที่1อ่ะออกเลขเดียวกัน70 งวดอะไรอย่างเงี้ยติดต่อกันด้วยนะติดต่อกัน70 งวดเคยเห็นไหมในชีวิตเดนจะบอกว่าไปประเด็นนี้ครับเขาบอกว่าเป็นข่าวใหญ่มือดีแฮกกล้อง CCTV ของกกตนะครับคุณผู้ชมเปิดหีบเลือกสวทุกใบได้แล้วนะฮะรอ AI วิเคราะห์ว่าเป็นลายมือของใครส่งรอบเช้าเข้ากลุ่มที่1มาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก๊อปปี้ตามโพยต้นฉบับไม่แตกแถวตามที่พยานปากเอกเภสัชกรสมนึกสุชัยธนาวนิชแฉเป๊ะอันนี้คือโพสต์ของอาจารย์ลอยนะฮะอาจารย์ลอยชุนพงทองซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ออกมาโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมครับนี่คือภาพอันแรกก่อนโพสต์แรกจะเป็นอย่างนี้จะเห็นว่ามี70 กว่าภาพนี่นะฮะที่เป็นคะแนนที่เวลาเขานับมันนึกออกไหมฮะเหมือนที่เราเลือกตั้งสสนะครับมันนับขึ้นมาเวลาเราไปดูนับคะแนนเนี่ยปุ๊บเขาก็แคปมาซึ่งแต่ละภาพก็จะเป็นแต่ละเบอร์แต่ละท่านที่มีการโหวตกันนะฮะหลาย10 ใบเลยคุณผู้ชมหลังจากโพสต์นี้ออกมาเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมครับก็มีอีกโพสต์หนึ่งที่อาจารย์มีการรู้สึกจะเป็นการใส่ตาราง Excel ซึ่งถ้าดูตาราง Excel คุณผู้ชมครับแล้วให้ AI วิเคราะห์จริงๆเราก็วิเคราะห์กันได้ถ้าใส่ตารางเรียบร้อยแล้วนะครับกลายเป็นว่าคุณผู้ชมครับมันมีการเรียงชื่อซ้ำกันตอนแรกผมก็ดูงงๆอยู่นะมันดูยังไงนะฮะเอาเป็นว่าแต่ละภาพมันก็จะมีเบอร์เรียงตั้งแต่เบอร์ที่ลำดับที่1ถึงลำดับที่10ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าสมมติคุณช่อเข้าไปกาใช่ไหมฮะลำดับที่1คุณช่ออาจจะกาหมายเลข1ลำดับที่2กาหมายเลข5ลำดับที่3กาหมายเลข10อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกาเสร็จปุ๊บก็หย่อนเข้าไปปรากฏว่ามีการพลัดออกมาคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะสมมตินะเอาแค่เรา3 คนปรากฏว่าอันดับที่1ถึงอันดับที่10ที่คุณช่อกาที่คุณช่อเขียนกับอันดับที่1กับอันดับที่10ที่ผมเขียนกับอันดับ1ถึงอันดับ10ที่อาจารย์เขียนตรงกันเป๊ะแล้วมีอย่างเงี้ยหลาย10 คนเป๊ะ50 60 70 ใบซึ่งนั่นคือผมสรุปรวมนะที่อาจารย์ลอยเขาวิเคราะห์มานะนั่นคือจำนวนคะแนนที่จะทำให้คุณผ่านเข้ารอบไงจำนวนคะแนนที่จะทำให้คุณได้รับเลือกอ่ะพวกที่ได้อันดับต้นๆอ่ะมันคือ6-70นี่ที่คุณชอบพูดเนี่ยอาจารย์ดูอันเนี้ยเปรียบนี่คือ2 คนนะนี่ไม่ใช่ใบของคนเดียวกันนะนี่คือคน2 คนนะคือทีมงานไม่ได้เอาภาพซ้ำขึ้นมาไม่ได้ซ้ำนะมันเป็นคนละคนนะครับเพราะอะไรของคนละคนใช่ของคนละคนนะฮะเพราะดูลายมือนะฮะดูลายมือก็รู้แล้วมันไม่เหมือนกันแต่มันดันเขียนเลขเหมือนกันเป๊ะความน่าจะเป็นไปได้ยังไงให้ประชาชนชาวไทยเข้าใจเหมือนหวยรางวัลที่1อ่ะออกเลขเดียวกันต่อเนื่อง50 งวดอาจจะมากกว่า50 งวดด้วยซ้ำรางวัลที่1อ่ะออกเลขเดียวกัน70 งวดอะไรอย่างเงี้ยติดต่อกันด้วยนะติดต่อกัน70 งวดเคยเห็นไหมในชีวิตเดนจะบอกว่าเรามาเล่นเกมกันก็ได้นะเรา3 คนนั่งอยู่เนี่ยแล้วก็มีเลข1ถึง150 150นะ1ถึง150ให้เลือกให้คุณช่อเลือก10 หมายเลขคุณทีเลิก10 หมายเลขและเดนเลิก10 หมายเลขเหมือนกันแล้วโอกาสแล้วลองมาดูดิว่าเรา3 คนเนี่ยจะเลือกเลขตรงกันจะมีสักตัวนึงไหมที่ตรงกันอันนี้หมายถึงว่าแค่ตรงกันนะแล้วมันยังไม่ได้เรียงลงมาสมมติว่าดิฉันเรียกเบอร์1เบอร์25เบอร์30เนี่ยแล้วคุณทิงก็เลือกอย่างเงี้ยนะบังเอิญมันมาตรงกันหมดเลยอ่ะ10 แถวอ่ะลำดับยังตรงกันอีกมันเป็นและมันไม่ได้เรียงจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยด้วยนะคะมันเป็นการเรียงสุ่มแต่กลับพบคนใจตรงกัน70 คนนี่เอาขึ้นอีกทีนึงได้ไหมฮะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นเปรียบเทียบกับ2 ภาพเมื่อสักครู่นี้มีหลายชุดเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะมันไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยนะมันสุ่มนี่มันสุ่ม84 111 9อะไร95ใช่ไหม7 126 49 148 107 137 14และฝั่งขวาเหมือนกันเดะเฮ้ยคุณครูครับมีเพื่อนลอกข้อสอบกันนะอันนี้มันต้องลอกข้อสอบดิฉันจะไม่ตลกแล้วการทำโพยผิดหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีผู้ถืออำนาจมีกกตมีคนที่จัดการเรื่องนี้บอกว่าทำโพยไม่ผิดซึ่งจริงหรือไม่จริงต้องบอกแบบนี้นะคะโพยแปลว่าอะไรสมมุติดิฉันเป็นผู้สมัครดิฉันเนี่ยจด
จดใส่กระดาษไป เพราะว่าดิฉันสั่งไปเมื่อคืนทั้งคืนดิฉันไม่ได้นอนเลยดิฉันไปนั่งดูหมดแล้ว100 กว่าคนในกลุ่มดิฉันว่าดิฉันจะเลือกใครบ้างทำกันบ้านอย่างหนักนั่งเซิร์ชชื่อทีละคน แล้วดิฉันก็เลือกเรียบร้อยว่าดิฉันจะเอา10 คนนี้ แล้วดิฉันก็จดว่าดิฉันจะเอา10เพราะมันตั้ง10 คนเนาะเราก็จดไปว่าเราจะเอาเบอร์ไหนบ้าง แล้วเราเอาเข้าไปผิดไหม ผิดไหมนะ ไม่ผิด ไม่ผิดใช่ไหมฮะ อันนี้ไม่ผิด ไม่ผิดนะ ใช่ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงคุณช่อไม่ผิดนะ คุณผู้ชมสแกน QR Code ให้ผมก่อนครับ นิดเดียวฮะไปที่ Terror Digital ใน YouTube Facebook ถมไปเถียงผมมีเวลาประมาณสักไม่เกิน1 นาทีจากนี้ผมต้องปิดทางทีวี จริง ๆ อยากจะฟังต่อนะฮะแต่ต้องปิดทางทีวีแล้วไปออนไลน์ต่อฮะไม่ผิดนะ แล้วมีอะไรฮะเสริมนิดนึงหรือ แต่ถ้ามันมีโพยที่ทำให้คนหลัก70 คนกาเบอร์เดียวกันแปลว่ามีขบวนการที่อาจมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งต้องนำไปสู่การสอบเส้นเงิน เพื่อนำมาสู่ข้อพิสูจน์ว่าบุคคลเหล่านี้โกงการเลือกสวหรือไม่ คุณสุประชัยใจสมุทรช่วยเก็ตประเด็นนี้ด้วยค่ะ โอเค